รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Kids เด็กไฮเทคผมพี่หลามจิโกไอทีผมแพทลูกพี่หลามครับผมพี่ลูกพี่หลามเหมือนกันครับพบกับเรา3คนนะครับในรายการ Smart Kids เด็กไฮเทคนะครับเราจะมีเนื้อหาสาระในหลายๆเรื่องมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันทุกสัปดาห์เลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงแรกของเรานี่ช่วงแรกของเราคือชื่อช่วงว่าสนุกคิดวิทยาศาสตร์โอ้โหเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆนะครับเราอยู่ในซีรีส์ของเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์ที่สร้างผลงานไว้ในอดีตที่ผ่านมานะครับในตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงคุณอริสโตเติลนะครับตอนนี้เรานำเสนอถึงใครครับวันนี้เรานำเสนอ2คนฮะวันนี้2คนเลยเหรอโอ้โหสุดยอดมากเลยมีใครบ้างครับนิโคลัสโคเปอร์นิคัสกับโยฮันเนสเคปเลอร์โอ้โหนิโคลัสโคเปอร์นิคัสกับโยฮันเนสเคปเลอร์2คนนี้นะครับจะปรับแนวคิดตั้งแต่สมัยกรีกโบราณให้กลายเป็นแนวคิดสมัยใหม่ด้วยคณิตศาสตร์ดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงโอ้โหนี่ฮะเข้าสู่ยุคของวิทยาศาสตร์แล้วนะครับช่วงที่2ของรายการก็สนุกไม่แพ้กันนั่นคือช่วงทันโลกทันเทคครับทันโลกทันเทคนะครับสัปดาห์นี้นำเสนอเรื่องอะไรครับเกมพบพาตอนที่2ครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราตอนแรกนะครับเราไล่เรียงมาถึงไหนนะ Nintendo DS 3DS ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันจนถึงปัจจุบันนะครับส่วนช่วงระบังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้ก็มีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากๆนะครับนั่นก็คือวิธีการรักษาข้อมูลส่วนบุคคลไม่ให้ล่วไหลออกไปสำคัญมากนะครับข้อมูลส่วนบุคคลของแต่ละคนนี่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ชอบใช้ Wi-Fi ฟรีคุณต้องระวังให้มากเลยนะครับไปชมช่วงแรกของรายการกันเลยสนุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้เรามาคุยเรื่องนักวิทยาศาสตร์2ท่านครับนิโคลัสโคเปอร์นิคัสครับกับท่านที่2ฮะโยฮันเนสเคปเลอร์ครับผมนี่นะฮะทำไมเราถึงต้องพูดถึงนักวิทยาศาสตร์ทั้ง2ท่านพร้อมๆกันเพราะว่า2ท่านนี้ส่งเสริมแนวคิดที่เป็นการแก้ไขสิ่งที่อริสโตเติลได้ทำมาในสมัยโบราณนะครับ2ท่านนี้จะมีช่วงอายุนะฮะหรือมีช่วงชีวิตอยู่ในช่วงปีคริสตศักราชประมาณ 1,400 ปลายจนถึง 1,500 กว่าเราจะเริ่มต้นที่คุณนิโคลัสโคเปอร์นิคัสก่อนนะครับจากความเชื่อเดิมนะฮะนักปรัชญานักกรีกโบราณที่ทรงความรู้อย่างอริสโตเติลบอกเงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็บอกว่าดาวต่างๆเนี่ยมันหมุนวงโคจรรอบโลกเราแสดงว่าโลกเราเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของจักรวาล สมัยก่อนเนี่ยคนอื่นก็ยังไม่มีความรู้มากไปกว่านี้ก็ไม่มีใครกล้าที่จะขัดแย้งกับแนวคิดของอริสโตเติลนะครับพอผ่านมาอีกสัก100 ปีนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆก็เกิดขึ้นมานะครับมาถึงคุณนิโคลัสเอานิโคลัสโคเปอร์นิคัสก่อนแต่พอมาถึงคุณนิโคลัสโคเปอร์นิคัสนะครับเขากลับรู้สึกว่าสิ่งที่อริสโตเติลพูดไว้มันมีข้อบกพร่องอยู่เพราะว่าเวลาเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้านะฮะเราอยู่บนโลกเราเนี่ยเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าตอนกลางคืนเราเห็นดาวต่างๆหมุนรอบโลกเราก็จริงหรือแม้กระทั่งดวงอาทิตย์ก็อาทิตย์ขึ้นจากทิศตะวันออกลงทิศตะวันตกใช่ไหมฮะดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารที่เราสังเกตการได้ก็มีวงโคจรที่วิ่งผ่านโลกเราแต่วงโคจรเหล่านั้นเนี่ยมันมีความไม่เสถียรมันมีความซับซ้อนและวกวนอยู่ยกตัวอย่างดาวศุกร์นี่คือคนสมัยก่อนยังไม่รู้เลยนะว่าเขาคือดาวประกายพฤกษ์และดาวประจำเมืองเป็นดาวดวงเดียวกันเขาคิดว่ามันเป็น2ดวงเขาคิดว่ามันเป็น2ดวงเพราะอะไรเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเดี๋ยวตอนเป็นดาวประกายพฤกษ์ก็อยู่ในตำแหน่งหนึ่งตอนเป็นดาวประจำเมืองก่อนรุ่งสางก็จะเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งท
ทำให้เส้นทางของการโคจรของดาวศุกร์เนี่ยมันเพี้ยนไปนิโคลัสโคเปอร์นิคัสบอกว่ามันต้องมีคำอธิบายในเรื่องนี้ ใช่ กับหลายๆ ดาวที่มีลักษณะวกไปวนกลับ เปลี่ยน ทำไมดาวไม่วิ่งไปในทิศทางเดียวกัน ตลอด ใช่ไหมฮะทำไมมันมีวกไปวนกลับด้วยดาวอะไรมันจะวิ่งไปวิ่งกลับได้เขาก็เลยบอกว่าถ้าเราเอาโลกและดาวดวงอื่นๆ มาวางเป็นแผนที่ ลักษณะการวิ่งเนี่ยไม่สมดุลเลย แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนไม่ใช่โลกเป็นศูนย์กลางล่ะหรือโลกจะไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล ใช่ ลองเปลี่ยนโลกดู แล้วลองเอาดาวดวงอื่นมาวางดูนิโคลัสโคเปอร์นิคัสก็วางหลายๆ ดวงเข้าไป ผลปรากฏว่าการวางดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง แล้วดาวดวงอื่นเนี่ยขยับเคลื่อนตัวไป จะได้รัศมีวงโคจรของดาวดวงอื่น เป็นวงกลมหมดเลย รวมไปถึงโลกเราด้วย ก็เลยเกิดทฤษฎีใหม่ครับนิโคลัสโคเปอร์นิคัสก็เลยเขียนหนังสือขึ้นมาบอกว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลดวงอาทิตย์ต่างหากที่เป็นศูนย์กลางของระบบดาวของเรา แล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีดาวฤกษ์ดวงอื่น ที่เป็นศูนย์กลางของระบบดาวดวงอื่นด้วยก็ได้ จึงเกิดทฤษฎีใหม่ขึ้นมา ซึ่งอันนี้เนี่ยอันตรายมากๆไปขัดแย้งกับศาสนาจักรเลย ไปขัดแย้งกับสิ่งที่คัมภีร์ไบเบิลเขียนไว้เลย ใช่ พอขัดแย้งกับสิ่งที่คัมภีร์ไบเบิลเขียนไว้ ศาสนาจักรก็จะมีปัญหา แต่เนื่องจากตอนที่คุณนิโคลัสโคเปอร์นิคัสเขียนหนังสือเล่มนี้ เป็นช่วงที่เขามีอายุเยอะมากแล้วเขาก็เสียชีวิตในเวลาไม่นานนะครับทฤษฎีของเขาเนี่ยก็ประกาศไว้มีคนที่เชื่อมั่นในทฤษฎีของเขามากๆ แล้วเอามาเผยแพร่ต่อโดนศาสนาจักรจับไปลงโทษ เผาทั้งเป็นเลยนะครับ คื โห อ ดร้ายมาก เพราะว่าไปสร้างความเชื่อที่มันเป็นนอกรีดขึ้นมาใช่ไหมฮะก็เลยกลายเป็นว่าทฤษฎีของนิโคลัสโคเปอร์นิคัสเนี่ยเป็นทฤษฎีอันตรายนะฮะก็ไม่มีใครกล้าที่จะพูดถึงเรื่องนี้ ถัดมาครับในยุคต่อมานะครับคนที่มาพูดเรื่องของนิโคลัสโคเปอร์นิคัสมากขึ้นอีก ก็คือคุณโยฮันเนสเคปเลอร์คุณโยฮันเนสเคปเลอร์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้คณิตศาสตร์ช่วยเราใช้การคำนวณกับการสังเกตการดาราศาสตร์บนท้องฟ้าเราจะเข้าใจในทฤษฎีนิโคลัสโคเปอร์นิคัสมากยิ่งขึ้นว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางสิ่งที่โยฮันเนสเคปเลอร์ค้นพบคืออะไรรู้ไหมครับ อะไร รัศมีวงโคจรเนี่ยพระอาทิตย์เป็นเซนเตอร์ถูกแล้ว แต่รัศมีวงโคจรของดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ไม่ใช่วงกลมแบบเท่ากันเป็นวงรี เพราะเขาคำนวณแล้ว เขาก็หาเหตุผลคือเขาคำนวณจากคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นวงรีเขาก็เลยหาเหตุผลที่จะมารองรับว่าการที่มันเป็นวงรีเนี่ยแสดงว่ารอบวงโคจรเนี่ยมันเกิดเวลาไม่เท่ากันเขาไปค้นพบอะไรรู้ไหมครับ อะไรฮะ หน้าหนาว หน้าหนาว หน้าหนาวเนี่ยฤดูหนาวเนี่ยดวงอาทิตย์ตอนกลางวันจะขึ้นช้าและตกเร็ว เวลาตอนกลางวันเนี่ยจะน้อยกว่าตอนกลางคืน นั่นคือเหตุผลที่สนับสนุนการโคจรของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์แบบวงรีเพราะว่าอะไรพอไปถึงจุดที่มันเป็นวงรีดาวเคราะห์ดวงนั้นจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก ใกล้มากๆเลย แรงดึงดูดจะสูงมากทำให้อัตราการหมุนรอบตัวจะเร็วกว่าปกติเล็กน้อยแล้วทำให้กลางวันมีเวลาน้อยกว่าแล้วพอกลางคืนมันเริ่มสวิงออกเริ่มออกจากวงรีหรือในช่วงเลยฤดูหนาวไปเหตุการณ์ทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมไปเติมทฤษฎีของนิโคลัสโคเปอร์นิคัสให้ถูกต้องยิ่งขึ้นว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะเราถูกแล้วดาวพุธดาวศุกร์โลกดาวอังคารดาวพฤหัสหมุนรอบดวงอาทิตย์แล้วหมุนเป็นวงรีด้วยก็คือพลังแห่งการคำนวณใช่นะฮะคณิตศาสตร์เป็นพลังแห่งการคำนวณแล้วก็ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยค้นพบข้อเท็จจริงมากยิ่งขึ้นทฤษฎีจึงได้เริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ยุคสมัยนั้นตั้งแต่ปี 1,500 กว่าของคศนะฮะเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆนำพามาสู่รากฐานที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ในรุ่นต่อๆมาอย่างกาลิเลโอกาลิเลอีนะครับเซอร์ไอแซคนิวตันโอ้โหแต่ละท่านนี่เอาทฤษฎีเหล่านี้มาค่อยๆรวมศาสนาจักรก็เริ่มตึงเครียดขึ้นแย่แล้วเราโดน against แล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะฮะเรื่องนี้ยังคงพัวพันกันต่อไปเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะยังมีผลต่อนักวิทยาศาสตร์ในลำดับถัดๆมาในตอนต่อไปเราจะพูดถึงคุณกาลิเลโอกาลิเลอีนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหเรื่องนี้สนุกมากๆนะครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเราไปต่อช่วงที่2ของรายการกันไปครับ
บ้าย ทันโลกทันเทคเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการครับทันโลกทันเทคครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกมพกพาตอนที่ 2 ครับ ครับผมหลังจากตอนที่แล้วเนาะเราไล่ประวัติศาสตร์มาเรื่อยนะตั้งแต่เครื่องเล่นเกมบอยมาจนถึงกระทั่ง Nintendo เนี่ยเขาเริ่มแสดง 3D ความเป็นเจ้าแห่งเครื่องเกมพกพา สร้างเกม Nintendo 3D ใช่ เราก็สนุกสนานกันในช่วงปี 2010 เล่นเกม Nintendo 3DS นะครับ เป็นเจ้าตลาดเลย Sony บอกโอ้โห ตอนสมัยก่อนส่ง PSP PlayStation Portable ส่งมาสู้กับ Nintendo อื้อหือสู้ไม่ค่อยได้เลย ขอส่งตัวใหม่มาสู้ได้ไหม PS Vita หน้าตาคล้ายๆเดิมเลยแต่ปรับปรุงปุ่มใหม่ อัพสเปคข้างในใหม่ยังเป็นทรงเครื่องดำๆเหมือนเดิม PS Vita ก็อัพสเปคเข้าไปโดยที่ Sony เขาอาศัยความเป็นเจ้าของค่ายเกมด้วย เขาก็จะสามารถสั่งให้ผู้ผลิตเกมทำเกมเวอร์ชั่นต่างๆ ที่อยู่บน PC หรืออยู่บนเครื่อง PlayStation สามารถทำเกมพอร์ตลงมาเป็นเกมเล็กๆเวอร์ชันเล็กๆ แล้วก็เล่นบน PS Vita ได้นะฮะก็ทำให้เกมบน Sony มีความแตกต่างจากบน Nintendo พอสมควร ครับ นะฮะสนุกสนานพอสมควร ปี 2012 เนี่ย PS Vita ออกมา ปีเดียวเท่านั้น อยู่ดีๆ มีม้ามืด มาใหม่ ครับ เด็กใหม่ในวงการเกม แต่เขาไปโด่งดังทางฝั่ง PC แทน อ้าว นั่นคือ Nvidia ชื่อ Nvidia คุ้นๆ เนี่ยเป็นเจ้าของการ์ดจอ อ๋อ นะ GeForce GTX สมัยก่อน แล้วก็ปัจจุบันเป็น RTX ใช่ไหมครับ ใช่ Nvidia สมัยนั้นก็เลยบอกว่า ขอกระโดดลงไปเล่นศึกเครื่องเล่นเกมพกพาด้วยคน Nvidia ส่งเครื่องเล่นเกมขนาดเล็กมาครับ ชื่อว่า Nvidia Shield Nvidia Shield ใช้ชิป Shield ที่แบบว่าคัสตอมขึ้นมาเพื่อให้มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับเครื่อง PC ในยุคนั้น แล้วก็พอร์ตเกมของ PC เนี่ยใช้วิธีดัดแปลงเล็กน้อยนะครับ ให้ลงมาเล่นได้ เครื่อง Nvidia Shield นี่ถือว่าเป็นยุคใหม่ของวงการเลย เพราะว่ามันคือครั้งแรกที่เราพยายามทำให้เครื่องเล่นเกมพกพา มีสเปคในระดับเดียวกับเครื่องเดสก์ท็อป Desktop สมัยก่อนโน้ตบุ๊กยังเล่นเกมไม่ค่อยได้เลยเพราะโน้ตบุ๊กเนี่ยสเปคมันแหมมันสู้ไม่ได้อะ ไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยดี บน PC Desktop เนี่ยมีการ์ดจอเล่นได้นะฮะ เล่นดี Nvidia Shield เนี่ยเนื่องจากเป็นน้องใหม่ ถึงแม้จะมาด้วยแนวคิดที่ดีมากๆ แต่ก็ทนเบียดเรตติ้งของ PS Vita หรือว่า Nintendo 3DS ไม่ได้นะฮะบวกกับปี 2013 ที่เขามาเนี่ย ตอนนั้นวงการมือถือนี่โอ้โหเกมบนมือถือนี่สนุกแล้วอ่ะคนเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม การเล่นเกมบนมือถือโดยการใช้จอทัชสกรีนไม่ต้องมีปุ่มจริง แตะหน้าจอเอาแล้วมีเกมให้เล่นหลากหลายแพลตฟอร์ม iOS Android ก็เริ่มเติบโตขึ้นมากมาย จนทำให้เกมบนมือถือได้รับความนิยมมากๆนะครับพาให้ทั้ง PS Vita Nvidia Shield Nintendo 3DS ขายไม่ดีทั้ง 3 เจ้าเลย อ่า มือถือ ครองตลาดแทน มือถือของ ใช่ ดูเหมือนคนอื่นก็จะยอมนะโซนี่ก็ยอมงั้นเราก็กลับไปคอนโซล PlayStation ของเราเหมือนเดิมได้ มีตลาดอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ Nvidia บอกงั้นกลับไปทำการ์ดจอแบบเดิมดีกว่า ถ้าไม่ฮิตแต่มีอยู่คนหนึ่งไม่ยอม Nintendo ไม่ยอม ลืมเลย Nintendo บอกว่าไม่ได้ เราปูรากฐานมาเนี่ยโอ้โหตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเราเล่นเกมพกพามาตลอด ยังไงเราก็ไม่ไปเล่นเกมบนมือถือ จิ้มหน้าจอทัชสกรีนมันไม่สนุกหรอก ไม่ยอมแพ้ มันต้องมีปุ่มจริง ใช่ ไหมฮะ 2017 ครับ เครื่องเล่นเกมที่พลิกประวัติศาสตร์กลับคืนมาได้ นั่นก็คือ Nintendo Switchนี่ Nintendo Switch Nintendo Switch นี่ ครับ มันมีทัชสกรีนด้วยใช่ไหมใช่ ทัชสกรีนก็ได้มีปุ่มจอยจริง แล้วถอดจอยเอาจากจอได้ เอาจอไปต่อทีวีได้ เล่นพกพาก็ได้ เล่นเกมออกกำลังกายก็ได้ เอาจอยไปเสียบกับไอ้วงกลมๆ ที่เขาเรียกว่าลิงฟิตออกกำลังกายได้เลยโอ้โหเป็นฟิตเนสเลย ก็สนุกสนานกันนะครับ หลังจากนั้นครับพอเข้าสู่ยุคปี 2018 หรือก่อนโควิดนิดหนึ่งก็เริ่มมีกระแสของการทำเครื่องเล่นเกมพกพาให้มีสเปคเท่าเดสก์ท็อปหรือเครื่องคอมพิวเตอร์จริง แล้วก็สามารถเล่นเกมบนคอมพิวเตอร์มือถือ ๆ ไม่ต้องไปแปลงเกมเลย เอาเกมที่อยู่ในคอมพิวเตอร์มาใส่ในสเปคเดียวกัน
แล้วเล่นบนจอเล็กได้เลย โอ้โหเจ๋ง เครื่องเล่นเกมตัวแรกๆก็คือของค่ายสตรีมครับออกมาชื่อว่าสตรีมเด็กสตรีมเด็กเป็นตัวแรกๆเลยที่ออกมาแล้วก็มีรูปทรงที่แบบสเปคดีเล่นเกม PC ได้นะครับ ใหญ่ ถัดมาอีกปี 2 ปีตามมาอีกแล้วครับ ASUS ROG โอ้โห ROG Ally ตัวนี้รัน Windows ได้เลย โอ้โหรันวินโดว์ได้ รัน Windows ได้เลย โอ้โห แล้วอยากลงเกมอะไรมีเกมอะไรอยู่ในสต็อกลงเลย เล่นได้ทุกเกม แค่มือถือ LG ก็ เดือดเลย แว นะครับ สงครามวงการเกมพกพาจึงเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยมาตั้งแต่ช่วงนั้นเลยก็คือว่าจากนี้ไปเกมพกพาก็มีสเปคเทียบเท่ากับเครื่องคอมพิวเตอร์แล้ว ครับ แล้วเล่นเกมเดียวกันไม่ต้องไปแปลงเกมอีกต่อไป ไม่ต้องไปดัดแปลงไม่ต้องไปทำเวอร์ชั่นใหม่ สามารถเล่นได้เลย ออกตามกันมาเยอะแยะเลยครับ Lenovo ก็มี Legion Go นะครับ MSI ก็มีเป็นเกมพกพาของเขานะครับมาจนถึงปัจจุบันนี้ไปเจอสิ่งหนึ่งครับที่อาจจะทำให้เครื่องเกมพกพาเปลี่ยนไปอีก นี่คือเทคโน Pocket Go เป็นไงฮะมันคืออะไรครับพีทครับ มันคือจอยเกมกับแว่น ถ้าเราใส่แว่นเข้าไป ครับ เราสามารถเห็นหน้าจอใหญ่ๆได้ นี่แล้วเทคโน Pocket Go ไอเดียเขาดีมาก เขารวมเครื่องคอมทั้งเครื่องนะฮะที่เป็นเกมพกพาเนี่ยรวมอยู่ในจอยสติ๊กอันเดียวเลย ใช่ ถือจอยสติ๊กต่อสาย USB Type C เสียบเข้าแว่น ได้จอใหญ่ 150 นิ้ว เล่นไปเลยสนุกสนาน เหมือนเล่นบนทีวี โอ้โห แต่ เหมือน ไม่ เล่ ต้ น อง อ ซื้ ยู่ อ ในโรงหนังเลย ไม่ต้องซื้อในทีวี ใช่แล้วนั่งเล่นสบายๆแล้วนั่งพิงนั่งเล่นบนเครื่องบินก็ได้ทำอยู่ตรงไหนก็ได้ แล้วดูหนังฟังเพลงก็ได้ ใช่ มันเป็นยุคใหม่ของเครื่องเล่นเกมพกพา ซึ่งขยับออกไปอีกสเต็ปหนึ่ง เจ๋งมาก สุดยอดไหม ครับ สุดยอดนะ เดี๋ยวรอดูนะกำลังจะเข้ามาจำหน่ายเร็วๆนี้แหละเทคโนนะฮะไม่รู้ประเทศไทยมีหรือเปล่า หรือไม่ก็ต้องไปสั่งซื้อกันเอาเองจาก อยาก เมืองน มี อก อยากได้มาก เทคโนพ็อกเก็ตโกนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นวิวัฒนาการล่าสุดของเครื่องเล่นเกมพกพาแล้วนะครับจบช่วงทันโลกทันเทคแต่เพียงเท่านี้ ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับระวังภัย ไซเบอร์ ระวังภัยไซเบอร์ช่วงที่ 3 ช่วงระวังภัยไซเบอร์ของรายการในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของวิธีการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของเรา เพราะว่าไม่ว่าเราจะเรียนรู้เรื่องของภัยอันตรายบนโลกไซเบอร์มากน้อยแค่ไหนก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องปกป้องนอกจากทรัพย์สินของเราและเงินทองของเราแล้ว นั่นก็คือข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลส่วนตัวนี่โอ้โหถือเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าหลุดออกไปเราก็ไม่เหลือความเป็นส่วนตัวอีกต่อไป ครับ ใช่ไหมครับเราก็จะแยกกันเลยล่ะนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับซึ่งมีหลายหัวข้อด้วยกัน อันดับแรกคือสิ่งที่เราต้องระวังมากๆในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับเราต้องระวัง Wi-Fi ฟรีครับ Wi-Fi ฟรีไม่ดียังไงครับพีท บางทีมันอาจจะเป็น Wi-Fi ปลอมที่เขาอยากให้เราเข้าไป แล้วเขาก็สามารถใช้โปรแกรมแฮกของเขาแฮกเราผ่าน Wi-Fi ใช่ไหม แล้ว ค ก็ รับ ขโมยข้อมูลเราไปให้หมดเลย นะครับทำไมเขาถึงแฮกข้อมูลเราได้ใน Wi-Fi ฟรีครับพี่แพทพอแบบทำความเข้าใจคร่าวๆได้ไหมอาจจะไม่เข้าใจ 100% ไม่เป็นไร Wi-Fi คือมันเชื่อมต่อกับเครื่องเรา แล้ว ครับ ทีนี้มันจะเป็นเครือข่ายทำให้เราส่งไปนู่นไปนี่ได้ นี่ แล้วเวลาแบบเราจะส่งอะไรเงี้ย มันจะมีช่องโหว่ ครับ ทำให้เขาเข้าไปได้ น้องแพทพูดถูกคำหนึ่งคำว่า Wi-Fi ก็คือเครือข่ายชนิดหนึ่งถ้าเปรียบเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ Wi-Fi ก็คือวงแลนชนิดหนึ่งที่ตั้งขึ้นมา แต่เป็นวงแลนแบบไร้สาย การที่เราเข้าไปในวง Wi-Fi นั้นเท่ากับเราอยู่ในวงเน็ตเวิร์กของเขาซึ่งวงเน็ตเวิร์กที่คนอื่นสร้างขึ้นมาใครก็ไม่รู้เนี่ยเขาสามารถตั้งกฎเอาไว้ยังไงก็ได้ ถ้าสมมุติเราบอกว่าเน็ตเวิร์กวงนี้ทุกคนจะเปิดพอร์ต 6 และพอร์ต 7 ในโปรโตคอลที่เป็น FTP ใช่ไหมฮะ พอร์ต 6 และพอร์ต 7 ในโปรโตคอล FTP คืออะไร คือเจ้าของเน็ตเวิร์กสามารถเข้าไปดูในทุกๆเครื่องที่มาคอนเน็กได้ ว่าเครื่องนั้นมีไฟล์อะไรบ้าง และสามารถ Copy และ Transfer กลับมาได้ด้วย แปลว่าอะไรครับ ถ้าเราเข้าใช้ Wi-Fi ฟรีโอ้ยเราดีใจได้ใช้อินเทอร์เน็ตฟรี แต่เรากำลังแบร์เครื่องเรา แล้วให้เขาบอกว่าอยากได้ไฟล์ไหนเอาไปเลยค่ะ เอาไปเลย เพราะว่าเขาตั้งกฎกติกาไว้แล้ว ใช่ไหมฮะนี่คืออันตรายของ Wi-Fi ฟรี เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้ Wi-Fi ฟรีต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ รีบใช้รีบออก อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน อย่าแช่ทิ้งไว้
นะฮะแล้วก็ไม่จำเป็นอย่าเข้าอย่าทำธุรกรรมที่เป็นธุรกรรมทางการเงินเช่นเปิดแอปธนาคารนะฮะของพวกนี้เนี่ยบางทีเขาเข้ามาขโมยในเครื่องเราไม่ได้แต่เขาจะสนิปในสิ่งที่เราส่งเข้าและส่งออกได้เพราะฉะนั้นอย่าทำธุรกรรมการเงินใน Wi-Fi ฟรีอันนี้อันตรายมากๆเพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆมีวิธีแก้ Wi-Fi ฟรีทำยังไงครับถ้าอยากจะใช้ Wi-Fi ฟรีมีความจำเป็นต้องใช้แล้วต้องปลอดภัยด้วยมีอะไรครับใช้อะไรครับใช้สิ่งที่เรียกว่า VPN VPN เนี่ยมันจะเป็นการสร้าง private network ขึ้นมาโดยที่วิธีการง่ายๆสมมติเราใช้โทรศัพท์มือถือจะมีแอปประเภท VPN เยอะแยะให้ดาวน์โหลดนะครับบางแอปเสียเงินบางแอปใช้ฟรีก็จะช้าหน่อยเพราะว่าอะไรการทำ VPN คือการใช้อินเทอร์เน็ตชุดนั้นแต่วิ่งอ้อมไปที่อื่นก่อนแล้วก็ซ่อน IP address แล้วก็เข้ารหัสข้อมูลที่ส่งเข้าและส่งออกเพราะฉะนั้นมันจะมีขั้นตอนมันจะทำให้มันการทำงานช้าลงนิดหนึ่งแต่มันปกป้องข้อมูลเราVPN เหมือนพี่ก็เคยได้ยินใช่ VPN เนี่ยนะฮะมันจะช่วยให้เราสามารถแบบไม่โดนแฮ็กไม่โดนก๊อปปี้ข้อมูลไม่โดนดักข้อมูลถ้าคุณจำเป็นต้องใช้ Wi-Fi ฟรีคุณใช้ VPN ก็จะช่วยได้ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่จะปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลได้ดีมากๆนะฮะลองไปศึกษาดูวันนี้ให้การบ้านหนึ่งไปก่อนไหมนะฮะให้การบ้านเดียวไปก่อนก็คือลองไปศึกษาดูครับว่าถ้าอยากจะใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมประเภท VPN ทั้งบนเครื่องเดสก์ท็อป PC บนโทรศัพท์มือถือเราจะต้องทำยังไงบ้างลองไปดาวน์โหลดกันแล้วลองใช้ดูหาตัวฟรีมาลองใช้กันก่อนก็ได้นะครับแล้วจะรู้ว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงพอถึงเวลาที่คุณจะต้องใช้ Wi-Fi ฟรีจริงๆคุณจะได้มีอุปกรณ์เหล่านี้ครบอยู่แล้วมีแอปพลิเคชันเหล่านี้ครบอยู่แล้วแล้วคุณก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับจริงๆเนี่ยมีหลายตัวนะฮะแนะนำไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณาเขานะครับแล้วยังมีเรื่องอีกมากนะครับเดี๋ยวเอาไว้ต่อในตอนต่อไปนะครับกับเทคนิคการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลของเราให้ปลอดภัยนะครับวันนี้จบช่วง3เพียงแค่นี้เราไปต่อในช่วงที่4สกู๊ปพิเศษท้ายรายการนั่นก็คือคิดทัน ITปัจจุบันในโลกนี้มีสิ่งต่างๆเย้ายวนใจมากมายรอบตัวทั้งเทคโนโลยีต่างๆอินเทอร์เน็ตซึ่งแตกต่างจากสมัยก่อนอย่างมากและปัญหาเด็กติดเกมก็มีมาอย่างต่อเนื่องทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนเริ่มหันมาสนใจวิธีการทำให้ลูกมีสมาธิและลดปัญหาการติดเกมของเด็กเพื่อพัฒนาการที่ดีในอนาคตของลูกโดยพ่อแม่ผู้ปกครองในยุคปัจจุบันหลายคนได้เลี้ยงลูกด้วยเทคโนโลยีซึ่งบางครั้งเด็กๆเองยังอายุไม่ถึงไม่สมควรที่จะได้จับเทคโนโลยีเหล่านั้นด้วยซ้ำปัญหานี้ถูกปล่อยไว้จนทำให้เด็กๆกลายเป็นเด็กสมาธิสั้นโดยทีมงานคิดทัน IT จะมาแนะนำกิจกรรมช่วยสร้างสมาธิกับเด็กๆเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่นำไปปรับใช้กันอ่านหนังสือหรือนิทานที่ชื่นชอบกิจกรรมนี้จะทำให้เด็กๆได้อะไรหลายๆอย่างเพราะนอกจากการอ่านหนังสือแล้วยังเป็นการฝึกออกเสียงฝึกสะกดคำฝึกจินตนาการตามทำให้เด็กๆมีสมาธิกับหนังสือที่ชอบหรือตัวละครในเรื่องนั้นๆด้วยและถ้าหากเป็นน้องๆที่ยังอ่านหนังสือไม่ออกจะต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่คอยเล่าให้ฟังแทนซึ่งการเล่าอาจจะต้องทำท่าทางประกอบพร้อมการเล่นเสียงสูงเสียงต่ำเพื่อให้เด็กมองตามและเกิดจินตนาการหรืออาจจะมีพร็อพประกอบอย่างตุ๊กตาก็ช่วยให้เด็กๆจดจ่อและมีสมาธิขึ้นได้วาดรูประบายสีการที่เด็กๆได้จับดินสอวาดภาพระบายสีจะช่วยให้มีสมาธิมากขึ้นและยังฝึกใช้ทั้งมือและสายตาที่ต้องทำงานกันอย่างเป็นระบบที่สำคัญยังสร้างความเพลิดเพลินและใช้จินตนาการได้อย่างสูงสุดของเด็กๆอีกด้วยนอกจากวาดรูประบายสีแล้วพวกงานศิลปะอย่างการปั้นดินน้ำมันการพับกระดาษงาน DIY ต่างๆก็ช่วยให้เด็กๆเกิดสมาธิได้เช่นกันฝึกสมาธิผ่านกิจวัตรประจำวันเด็กๆมักจะมีความคิดเป็นของตัวเองอยากทำสิ่งนั้นไม่อยากทำสิ่งนี้ถือเป็นเรื่องธรรมดามากโดยคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องใช้กิจวัตรประจำวันมาใช้ในการฝึกสมาธิของเด็กๆเช่นการติดกระดุมเสื้อการฝึกใส่ถุงเท้ารองเท้าการตักข้าวทานในแต่ละมื้อหรืองานบ้านต่างๆที่เด็กๆสามารถทำได้เล่นกีฬาที่ลูกชอบกีฬาที่ช่วยในเรื่องของสมาธิอาจจะต้องเป็นกีฬาที่ต้องใช้ระยะเช่นปิงปองเทนนิสฟุตบอลกอล์ฟโบว์ลิ่งเปตองและแบดมินตันกีฬาจำพวกนี้นอกจากจะฝึกสมาธิแล้วเด็กๆจะต้องชั่งสังเกตตลอดเวลาและใช้สมาธิสูงมากเพราะในการแข่งขันหรือเล่นแต่ละครั้งหากผู้เล่นไม่มีสมาธิ
ก็อาจจะทำให้แพ้ได้ อย่างไรก็ตามด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีบางครั้งก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันคุณพ่อคุณแม่อาจจะเลือกเกมที่สร้างสรรค์จากแอปพลิเคชันก็ช่วยได้ซึ่งในแอปพลิเคชันก็มีเกมต่างๆให้คุณพ่อคุณแม่เลือกมากมายแต่ก็อย่าลืมจำกัดเวลาในการใช้งานของลูกด้วยเพื่อรักษาสุขภาพสายตาของเด็กๆซึ่งสิ่งต่างๆที่ได้แนะนำไปข้างต้นนั้นคุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปปรับใช้กับลูกๆได้เพื่อฝึกสร้างสมาธิให้กับน้องๆต่อไปหมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Smart Kids เด็กไฮเทคมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ รายการนี้ผลิตโดย ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาครับ อยู่ที่ไหนครับ ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร 10400 ครับ แล้วเราก็มีเว็บไซต์ของรายการเราด้วยนะครับ นั่นก็คือ www.etvthai.tv ครับ ครับผมและมี Facebook Page ให้ติชมแนะนำรายการได้ด้วย ETV Channel ครับ ครับผมแวะไปพูดคุยกันใน Facebook Page หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดี ส ค วัส รั ดีค บ รับ สิ่งหนึ่งที่กาลิเลโอทำขึ้นมานะครับเป็นกฎทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมาแล้วเป็นความรู้มาให้นักวิทยาศาสตร์ในทุกวันนี้ใช้กันนะครับกาลิเลโอนั่งดูนาฬิกาที่เป็นลูกตุ้ม ตึก ลูกตุ้มเหวี่ยงแกว่งไปแกว่งมา ตึกตึก ถ้าเป็นคนทั่วไป ตึก ก็แกว่งไปแกว่งมาสนุกดี แต่กาลิเลโอหาเหตุผลว่าทำไมแรงอะไรที่เป็นแรงกระทำที่ทำให้ลูกตุ้มเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาเขาบอกว่าแรงอะไรที่เป็นตัวทำให้มันแกว่งไปแกว่งมา น้ำหนักและมวลของลูกตุ้มมีส่วนแค่ไหน และลูกตุ้มนี้จะแกว่งแบบนี้ไปได้เรื่อยๆแบบไม่มีวันจบสิ้นหรือไม่ ถ้ามันจะหยุดด้วยแรงกระทำใดๆที่ทำให้มันช้าลง โอ้โห แต่มีอยู่รถชนิดหนึ่งที่สามารถเดินทางได้ทันที รถไฟฟ้า แค่เปิดสวิตช์อย่างเดียว มันคือรถไฟฟ้า ครับ เพราะอะไรครับยุคนั้นนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยครับนักวิทยาศาสตร์สมัยนั้น คิดค้นมาแค่ 2 สิ่งก็สามารถสร้างเป็นรถ1 คันได้แล้วนะอเล็กซานโดโวตา ไม่เคยได้ยินชื่ ชื่ อ อคุ้นๆไหมไฟ120โวลต์ไฟ220โวลต์ อืม คำว่าโวลต์เนี่ยมาจากคนนี้ครับ จริงเหรอ อเล็กซานโดโวตา โอ้โห เขาเป็นคนนิยามกระแสไฟขึ้นมา อืม แล้วเขาก็จัดเก็บกระแสไฟเขาเป็นคนคิดค้นแบตเตอรี่อเล็กซานโดโวตาสร้างแบตเตอรี่ขึ้นมา ครับ นะครับแล้วใครเป็นคนสร้างมอเตอร์ไมเคิลฟาราเดย์กับนิโคลาเทสลา โอ้นิโคลาเทสลาไม่เคยได้ยิน นี่เนี่ยรถยนต์ยี่ห้อเทสลาผมไม่ดู อันนี้คือแป้นกดตัวเลขนะฮะบนโทรศัพท์มือถือ ถ้าเราอยากใส่ตัวเลขสักประมาณ 9-10 ตัว เอาเยอะๆเลย เอาเหนือกว่ามาตรฐานอีก ครับ เราอย่าไปจำตัวเลขครับ จำเป็นแพทเทิร์นเป็นแพทเทิร์น เราให้มองวิธีการกดตัวเลขเป็นแพทเทิร์น อย่าง เช่ เช่น น เป็นตัว x เช่นถ้าเราจะทำเป็นตัว x พาสเวิร์ดของเราคืออะไรครับ 159 357 เป็นไง159357แล้วเราไม่ต้องจำ159357เราจำเป็นตัว x จำแค่ว่าตัว x เนี่ยพาดจากซ้ายมาขวาก่อน แล้วก็ขวามาซ้ายลงมา ครับ แค่นี้เองได้แล้วเลข 6 ตัว ครับ